เรามาดูโปรดักต์ตัวใหม่นะครับชื่อว่า FrankTech เป็นเสาขยายสัญญาณ FrankTech YK-2A Yagi แอนเทนานะครับตัวนี้เป็นเสาขยายสัญญาณโดรน DJI นะครับใช้กับ Mavic Pro 3 Mavic Air นะครับแล้วก็ DJI NEO แล้วก็Mavic Mini นะครับ DJI Mini นะครับก็ลักษณะของตัวเสาเนี่ยจะเป็นตัวเสาลักษณะของตัวลักษณะอย่างนี้นะครับอย่างนี้ลักษณะของตัวเสาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็ไปใส่ในรีโมทเดี๋ยวใส่ในรีโมทให้ดูเป็นตัวเสาขยายสัญญาณที่เพิ่มประสิทธิภาพในการรับส่งข้อมูลภาพนะครับข้อมูลภาพของตัวโดรนกับตัวรีโมทนะครับให้อยู่ไกลขึ้นนะครับให้สามารถส่งได้ไกลขึ้นไปไกลขึ้นนะครับให้ประสิทธิภาพการรับส่งที่ดีขึ้นนะครับตัวนี้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแบบนี้นะครับนี่คือตัวเสาเนี่ยคุณสามารถเอาไปใส่กับตัวโดรน DJI รุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็น Mavic Pro 3 Mavic Air DJI Air นะครับก็คือแล้วก็มินินีโร่ที่เป็นรีโมทนะครับตามภาพที่ผมแสดงนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ